จุกาเอามาให้เลยแมวบางโปนกบเนี่ยนะครับก็สวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ FC ทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาพบมาพ่อนะครับกันนะครับกับผมเนาะแสดงเพลินนะครับช่อง PO สกาวชาแนลเหมือนเดิมนะครับทุกคนมาแซ่บมาจวดอีกแล้วนะครับทุกคนก็หนูอยู่อ่ะโอเคนะครับทุกคนวันนี้ก็มีเป็นขนมจีนกับต้มยำครับทุกคนนะต้มยำรวมมิตรนะแล้วก็มีไข่เจียวนะครับนะแซ่บจวดนะครับนะแล้วก็มีหมูน้ำตกนะครับทุกคนหมูน้ำตกแล้วก็มีเป็นหมกปลาช่อนนะครับทุกคนหรือว่าห่อหมกนะครับทุกคนนี่หมกปลาช่อนแซ่บจวดนะครับทุกคนนะซื้อมานะครับทุกคนไม่ได้ทำเองเนาะรู้สึกว่าจะเป็นส่วนที่เป็นหัวปลามากกว่านะครับโอเคนะครับทุกคนก่อนที่เราจะมาแซ่บมาจวดก็ทำข่าวทุกคนทุกท่านนะเป็นอย่างไรบ้างสบายดีไหมครับ ทุกคนก็ขอให้ทุกคนอาหารขอให้ทุกคนนะครับสบายดีมีเงินมีทองใช้นะครับทุกคนส่วนผมก็สบายดีนี่แหละมาก็พอกินเสร็จห่อหมกปลาช่อนกะทินะครับใส่ใบยอ
อร่อยมาก ใช่ไหมเลยเหรอเยี่ยม
อร่อยมากครับทุกคนนะก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้เลยง่ายๆนะครับทุกคนนะกินนะครับ เบา น้ำตกหมูนะครับ แล้วก็ขนมจีนต้มยำรวมมิตรนะครับ ทุกคนนะแล้วก็มีไข่เจียวด้วยนะครับ แล้วก็เป็นห่อหมกนะครับห่อหมกปลาช่อนนะครับนะใส่ใบยอนะครับนะใส่กะทิด้วยอร่อยนะครับทุกคนนะจดเลยนะครับส่วนวันนี้อร่อยมากนะครับกินหมดทุกอย่างเลยนะครับนะโอเคก็ขอบคุณนะครับทุกคนทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูเข้ามาชมเนาะเข้ามาให้กำลังใจขอบคุณมากๆขอบคุณหลายๆนะครับนะโอเคนะครับ วันนี้ก็อิ่มแล้วก็คงต้องขอจบคลิปไปแต่เพียงเท่านี้นะครับจิมครับสวัสดีครับพบกัน EP หน้าครับบ๊ายบายครับทุกคนบ๊ายบายไปแล้วครับพบกันพรุ่งนี้นะครับบ๊ายบาย